สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ภาพที่ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่นี้แสดงถึงจำนวนอาวุธนิวเคลียร์ที่แต่ละประเทศครอบครองในปี 2024 อันดับที่1คือรัสเซียมีมากที่สุดคือมี 4,380 หัวรบตามมาด้วยอันดับที่2สหรัฐอเมริกามี 3,708 หัวรบและอันดับที่3คือจีนมีประมาณ500หัวรบส่วนอิสราเอลคาดว่ามีประมาณ90หัวรบและเกาหลีเหนือมีประมาณ50หัวรบหน่วยที่ใช้เป็นเกณฑ์มาตรฐานในการวัดความเข้มของระเบิดในปัจจุบันคำนวณจากพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาจากการระเบิดหรือที่เรียกว่า TNT โดย1กิโลตันเทียบเท่ากับการระเบิดของ TNT 1,000 ตันและ1เมกะตันเทียบเท่ากับการระเบิดของ TNT 1 ล้านตันปัจจุบันหัวรบทางยุทธศาสตร์มีพลังระเบิดประมาณ500กิโลตันหรือเทียบเท่ากับ TNT 500,000 ตันเมื่อพิจารณาว่าระเบิดที่ทิ้งลงที่ฮิโรชิมามีพลังทำลายล้าง15กิโลตันและที่นางาซากิมีพลังทำลายล้าง21ตันท่านผู้ชมคงพอจะจินตนาการได้ว่าอาวุธนี้ในปัจจุบันมีพลังทำลายล้างมากขนาดไหนอาวุธเหล่านี้มี3ประเภทด้วยกันได้แก่ระเบิดแบบที่ใช้การสลายตัวของนิวเคลียสอะตอมเพื่อปลดปล่อยพลังงานออกมาระเบิดที่ใช้หลักการของนิวตรอนในการทำลายล้างและระเบิดที่ใช้การรวมตัวของนิวเคลียร์อะตอมอย่างไรก็ตามการหลอมรวมของนิวเคลียร์ต้องใช้อุณหภูมิและความดันสูงกว่า100ล้านองศาดังนั้นระเบิดไฮโดรเจนจึงต้องใช้ระเบิดปรมาณูเป็นชนวนเพื่อสร้างอุณหภูมิและความดันสูงจากนั้นจึงใช้ปฏิกิริยาลูกโซ่จากการหลอมรวมในการสร้างพลังระเบิดซึ่งมีอานุภาพทำลายล้างมากกว่าระเบิดปรมาณูที่ใช้พลูโทเนียมและยูเรเนียมมากนับตั้งแต่วันที่1กรกฎาคม1945มีการทดสอบอาวุธนี้โดยมนุษยชาติประมาณ 2,121 ครั้งการทดสอบครั้งแรกของโลกคือการทดสอบ Trinity ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการแมนฮัตตันโครงการพัฒนาอาวุธในช่วงสงครามโลกครั้งที่2การทดสอบนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่17กรกฎาคม1945ในทะเลทรายทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของฐานทัพอากาศอาลาโมโกเดลรัฐนิวเม็กซิโกสถานที่นี้ถูกเลือกเป็นพื้นที่ทดสอบเพราะต้องการพื้นที่โล่งกว้างเพื่อสังเกตการประสิทธิภาพของการระเบิดได้จากระยะปลอดภัยและต้องอยู่ห่างจากฟาร์มและที่อยู่อาศัยให้มากที่สุดเพื่อลดความเสียหายหลังจากการระเบิดในการทดสอบนี้เป็นการระเบิดที่ใช้พลูโทเนียมที่มีรหัสที่ชื่อว่ากัต7การทดสอบครั้งนี้มีพลังระเบิด20กิโลตันแสงจากการระเบิดสว่างกว่าแสงกลางวันแม้จากระยะห่างหลายกิโลเมตรที่ศูนย์บัญชาการห่างออกไปประมาณ16กิโลเมตรยังรู้สึกถึงความร้อนรุนแรงราวกับว่าความร้อนจากเตาอบระเบิดรูปทรงเห็ดพวยพุ่งขึ้นสูง12กิโลเมตรแม้แต่ผู้ที่อยู่ห่างออกไป240กิโลเมตรก็ยังเห็นแสงสว่างจ้าเหมือนดวงอาทิตย์ที่กำลังส่องสว่างบนท้องฟ้าคลื่นกระแทกรุนแรงมากจนคนที่อยู่ห่างออกไปประมาณ160กิโลเมตรก็ยังรู้สึกได้หลังจากทำการทดสอบรถถัง M4 Sherman ที่ติดตั้งอุปกรณ์วัดและบูทด้วยตะกั่วหนา2นิ้วรวมน้ำหนักทั้งหมดประมาณ12ตันเพื่อป้องกันรังสีได้เข้าไปตรวจสอบจุดศูนย์กลางของการระเบิดผลจากการสำรวจพบว่าบริเวณใกล้จุดศูนย์กลางมีหลุมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง340เมตรและทรายได้หลอมละลายกลายเป็นแก้วสีเขียวอ่อนเนื่องจากความร้อนที่รุนแรงและชนิดนี้ถูกตั้งชื่อว่าทินิไทต์ตามชื่อการทดสอบนั่นคือช่วงเวลาที่มนุษยชาติได้เปิดกล่องแพนโดร่าที่เรียกว่าอาวุธนิวเคลียร์นั่นเองต่อไปเรามาดูว่าการทดสอบที่มนุษยชาติทำมานั้นมีความรุนแรงมากขนาดไหนกันค่ะสถานที่สวยงามที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่นี้คืออาทอบิกินีซึ่งเป็นสถานที่ที่กองทัพสหรัฐเคยทำการทดลองระเบิดถึง23ครั้งสหรัฐอเมริกาได้เริ่มทำการทดสอบอย่างเปิดเผยที่นี่ตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมโดยกองทัพสหรัฐได้ทำการทดสอบเพื่อวัดอานุภาพของระเบิดและประเมินความเสียหายที่กองเรือจะได้รับจากการโจมตีและในวันที่24กรกฎาคม1946ได้มีการทดสอบระเบิดใต้น้ำครั้งแรกของโลกที่นี่เพื่อตรวจสอบผลกระทบของการระเบิดต่อเรือพวกเขาได้รวบรวมเรือจำนวน95ลำไว้ที่นี่และติดตั้งระเบิดที่ความลึก27เมตรใต้น้ำตรงกลางกลุ่มเรือในการทดสอบครั้งนี้เรือเกือบทุกลำได้รับความเสียหายจนซ่อมแซมไม่ได้แรงระเบิดเทียบเท่ากับ TNT 3,000 ตันและสุดท้ายก็ถูกจมลงสู่ก้นทะเลนอกจากนี้การระเบิดยังก่อให้เกิดคลื่นสูงถึง2กิโลเมตรซึ่งสูงกว่าตึกบูร์จ คาลิฟาซึ่งสูงที่สุดในโลกถึง 2.5 เท่าคลื่นน้ำที่สูงมหาศาลนี้เมื่อตกลงสู่ทะเลก็กลายให้เกิดสึนามิขนาดมหึมาขึ้น
แต่การทดสอบเหล่านี้ได้เพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งในปี 1952 ได้มีการทดสอบระเบิดไฮโดรเจนครั้งแรกที่ออทออานิเวคาซึ่งอยู่ใกล้กับเกาะบิกินีการทดสอบครั้งนี้มีพลังระเบิดมหาศาลถึง 10.4 เมกะตันซึ่งรุนแรงกว่าระเบิดที่ทิ้งที่นางาซากิประมาณ 450 เท่าในการทดสอบครั้งนั้นระเบิดรูปทรงเห็ดพุ่งสูงขึ้นประมาณ 37 กิโลเมตรและทำให้เกาะต่างๆรอบบริเวณรัศมี 56 กิโลเมตรจากจุดระเบิดหายไปนอกจากนี้ยังมีการส่งเครื่องบินสอดแนม3 ลำเข้าไปสังเกตการณ์และในวันที่ 1 มีนาคม 1954 ได้มีการทดสอบครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาที่เกาะบิกินีซึ่งบันทึกว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์ด้านมืดของสหรัฐอเมริกาถูกบันทึกไว้ว่าเป็นการทดสอบที่มีพลังทำลายล้างมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์แต่ผลของการทดสอบนั้นเป็นหายนะแม้ว่าจะประเมินพลังระเบิดไว้ที่ 6 เมกะตันแต่การทดสอบจริงกลับมีพลังระเบิดถึง 15 เมกะตันซึ่งมากกว่าที่คาดไว้ประมาณ 3 เท่านี่เทียบเท่ากับการระเบิดพร้อมกันของระเบิดที่ทิ้งที่ฮิโรชิมา 1,000 ลูกการระเบิดครั้งนี้ทำให้ทรายปะการังและน้ำประมาณ 10 ล้านตันระเหยไปและรังสีก็ส่งผลต่อทหารอเมริกันและประชาชนในรัศมี 160 กิโลเมตรซึ่งถูกบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ด้านมืดของสหรัฐอเมริกาสถานที่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือรัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกาได้ทำการทดสอบที่นี่ประมาณ 1,000 ครั้งตั้งแต่ทศวรรษ 1950 เมื่อการทดสอบในพื้นที่เปิดเริ่มแสดงผลข้างเคียงหลายประการกระทรวงกลาโหมสหรัฐจึงตัดสินใจย้ายการทดสอบอาวุธใหม่ไปใต้ดินในช่วงปลายทศวรรษ 1950 และเริ่มทำการทดสอบเพื่อยืนยันความปลอดภัยของการทดสอบใต้ดินและดูว่าจะสามารถกักเก็บคลื่นกระแทกไว้ใต้ดินได้หรือไม่ในวันที่ 26 กรกฎาคม 1957 พวกเขาได้ติดตั้งระเบิดขนาดเล็กน้ำหนัก 29 กิโลกรัมที่ความลึก 150 เมตรและทำการทดสอบนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการทดสอบต่างตกใจอย่างมากกับผลการทดสอบที่แตกต่างจากที่คาดการไว้ในการทดสอบครั้งนี้มีเปลวเพลิงสูงหลาย10 เมตรพุ่งสูงขึ้นมาซึ่งไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้และพลังระเบิดที่วัดได้ประมาณ 55 ตันของ TNT ซึ่งมากกว่าที่คาดการไว้ 50,000 เท่าหลังจากนั้นเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 1957 การทดลอง Pascal B ก็ถูกดำเนินการอีกครั้งในการทดลองนี้พวกเขาได้ปิดทางเข้าด้วยแผ่นเหล็กหนัก 900 กิโลกรัมโรเบิร์ต บาวลีผู้เข้าร่วมการทดลองได้คาดการณ์ว่าคลื่นกระแทกจากการระเบิดจะสะท้อนกลับลงด้านล่างแต่ด้วยแรงดันและอุณหภูมิฝาที่ถูกเชื่อมไว้อาจได้รับแรงดัน 300 ตันและถูกดีดด้วยความเร็วประมาณ 210,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามที่เขาทำนายไว้ฝาเหล็กได้ถูกยิงขึ้นไปพร้อมกับการระเบิดและกล้องความเร็วสูงที่ติดตั้งไว้เพื่อเก็บข้อมูลไม่สามารถวัดความเร็วของฝาเหล็กได้เนื่องจากมันเคลื่อนที่เร็วเกินไปฝาที่ถูกยิงขึ้นไปในครั้งนั้นคาดว่าอาจละลายไปในชั้นบรรยากาศหรือถูกยิงเข้าสู่อวกาศหากฝาชิ้นเหล็กนี้หลุดพ้นชั้นบรรยากาศเข้าสู่อวกาศมันจะกลายเป็นวัตถุประดิษฐ์ชิ้นแรกของมนุษยชาติที่เข้าสู่อวกาศก่อนดาวเทียมสปุตนิกดาวเทียมดวงแรกของมนุษยชาติที่สหภาพโซเวียตส่งขึ้นไปเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 1957 ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้อาจดูเหมือนพื้นผิวดวงจันทร์แต่ความจริงแล้วนี่คือสถานที่ทดลองของสหภาพโซเวียตในคาซัคสถานหลังจากที่สหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จในการทดลองระเบิดไฮโดรเจนสหภาพโซเวียตก็ตัดสินใจที่จะทดลองระเบิดไฮโดรเจนลูกแรกของตน RDS-37 ในปี 1955 RDS-37 ถูกบรรจุโดยเครื่องบินทิ้งระเบิด Tu-16 และถูกทิ้งลงมาจากความสูง 12 กิโลเมตรทำให้เกิดระเบิดรูปทรงเห็ดสูง 12 กิโลเมตรระเบิดไฮโดรเจนที่สหภาพโซเวียตใช้ในครั้งนั้นมีขนาดที่ถูกลดทอนลงเพื่อการทดสอบโดยวัดแรงระเบิดได้ที่ 1.6 ล้านตันแตกต่างจากที่คาดการไว้คลื่นกระแทกจากการทดลองนี้ได้ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงรวมถึงการพังทลายของอาคารต่างๆในรัศมี 200 กิโลเมตรหลังจากประสบความสำเร็จในการทดลองสหภาพโซเวียตได้ตัดสินใจที่จะทดสอบซาบัมบาซึ่งเป็นที่รู้จักว่าเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างที่เกาะโนวายาเซมาในทะเลอาร์กติกของรัสเซียเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 1961 อาวุธซึ่งมีน้ำหนัก 27 ตันและยาว 8 เมตรถูกขนส่งโดยเครื่องบินทิ้งระเบิด Tu-95 ที่ดัดแปลงมาเป็นพิเศษและถูกทิ้งจากความสูง 1,500 เมตรระเบิดถูกติดตั้งล่มชูชีพถ่วงน้ำหนัก 800 กิโลกรัมเพื่อให้เครื่องบินมีเวลาบินออกไปยังระยะปลอดภัยอย่างน้อย 45 กิโลเมตร
แม้ว่าระเบิดจะถูกจุดชนวนที่ความสูงประมาณ 4,000 เมตรจากพื้นดินโดยใช้เซ็นเซอร์วัดความดันอากาศแต่เปลวไฟจากการระเบิดได้แผ่ลงไปยังพื้นดินและขึ้นไปถึงชั้นสตราโตสเฟียร์ของโลกการระเบิดครั้งนี้รุนแรงมากจนสามารถสังเกตเห็นได้จากดวงจันทร์ระเบิดรูปทรงเห็ดที่สูงขึ้นถึง 90 กิโลเมตรและกว้าง 70 กิโลเมตรมีพลังการระเบิด 50 ล้านตันความร้อนที่เกิดขึ้นรุนแรงพอที่จะทำให้เกิดแผลไหม้ระดับ 3 แม้อยู่ห่างออกไป 100 กิโลเมตรสามารถมองรูปเห็ดระเบิดได้จากประเทศฟินแลนด์และทำให้กระจกหน้าต่างบางส่วนแตกขึ้นแรงสั่นสะเทือนจากการระเบิดเดินทางรอบโลกถึง 3 รอบการทดลองนี้ถูกบันทึกว่าเป็นการทดลองที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติในเวลานั้นกรูชอฟนายกรัฐมนตรีของสหภาพโซเวียตต้องการให้สร้างระเบิดขนาด 100 เมกะตันตามรายงานระบุว่าทีมวิศวกรของโซเวียตผลิตเพียง 50 เมกะตันเท่านั้นซึ่ง 50 เมกะตันนี้มีพลังระเบิดเทียบเท่ากับ TNT 50 ล้านตันหรือเทียบเท่ากับระเบิดที่ทิ้งที่ฮิโรชิมาและนางาซากิพร้อมกัน 3,300 ลูกอย่างไรก็ตามการทดลองนี้ถือเป็นจุดสูงสุดและสัญญาณสุดท้ายของการแข่งขันพัฒนาระเบิดขนาดใหญ่ในยุคที่มีเครื่องบินทิ้งระเบิดการแข่งขันเพิ่มอานุภาพของระเบิดนี้ได้จบลงหลังจากมีการพัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM และหลังจากนั้นการออกแบบอาวุธนิวเคลียร์ก็มุ่งเน้นไปที่ความแม่นยำการย่อขนาดและความปลอดภัยแทนและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์กดหัวใจสมัครสมาชิกขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ